ายุไมศักผ่านพ้นไปเรียบร้อยขณะเดียวกันพายุบาวีก็ไม่ได้กระทบกับประเทศไทยแต่ปัญหาคือระยะต่อไปไทยเรากำลังจะเจอกับฝนทิ้งช่วงกระทบกับภาคการเกษตรติดตามรายละเอียดได้ในข่าวไวกับผมโมไนเย็นบุตรครับ แลคตาซอยสูตรไม่เติมน้ำตาลทราย0%ประโยชน์เต็มๆอร่อยเกินต้านตอนนี้คือช่วงเย็นวันที่ 6 กรกฎาคม 69 นะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรฟ้าฝนเป็นยังไงบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยครับขอพาไปดูการพยากรณ์ของกรมอุตุกันก่อนนะครับซึ่งด้านหนึ่งอย่างที่เคยบอกไปเอาละพายุไมศักไม่ได้กระทบกับไทยเราโดยตรงแต่อาจจะมีผลทางอ้อมที่มันไปดึงเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยกับทะเลอันดามันขึ้นมาจึงทำให้ไทยเราบางพื้นที่จะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากแต่ทีนี้เองเนี่ยวันเวลาก็ผ่านพ้นไปคุณผู้ชมครับจากนี้ไปเนี่ยฝนจะเริ่มลดลงนะครับจากการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาช่วงวันที่7ถึง9กรกฎาคมไทยเราจะมีฝนลดลงแต่ยังมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนื่องจากมีร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมาจีนตอนใต้แล้วก็เวียดนามตอนบนนะครับทีนี้เองเนี่ยเรื่องของพายุไมศักณปัจจุบันนี้มีศูนย์กลางอยู่บริเวณมณฑลกวางซีประเทศจีนและเขาก็อ่อนกำลังลงกลายเป็นดีเพรสชันเรียบร้อยแล้วครับมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนไปทางตะวันออกเล็กน้อยด้วยความเร็ว10กิโลเมตรต่อชั่วโมงและคาดว่าจะอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วก็สลายตัวบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในระยะต่อไปนะครับทีนี้เองคุณผู้ชมครับถามว่าอากาศของไทยต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรกรมอุตุพยากรณ์เอาไว้กว้างๆแบบนี้เลยครับ6-8กรกฎาคมยังมีฝนตกต่อเนื่องภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานตอนบนแต่ตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมเป็นต้นไปจะมีฝนลดลงภาคกลางอีสานตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็กรุงเทพมหานครด้วยครับแล้วถัดไปจากนั้นอีกหน่อยคือ12-14กรกฎาคมจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งในหลายพื้นที่ด้วยกันครับแต่ทีนี้เอาละไมศักผ่านพ้นไปไม่ได้กระทบกับประเทศไทยเราอะไรมากมายนักคำถามถัดมาก็คือด้วยความที่โซเชียลมีเดียมีการลงข่าวพายุอีกลูกหนึ่งที่มีชื่อว่าบาวีตกลงพายุลูกนี้ต้องเป็นกังวลขนาดไหนคือผู้เชี่ยวชาญก็ดีกรมอุตุก็ดียืนยันตรงกันว่าพายุลูกนี้ก็ไม่ได้เข้าไทยเช่นเดียวกันและไม่ได้มีผลกระทบกับประเทศไทยเลยนะครับอย่างทางอาจารย์ชาวลิตจันทรรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำก็บอกเอาไว้แม้พายุลูกนี้มีกำลังเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเคลื่อนตัวจากเกาะกวมไปทางไต้หวันแล้วจะทำให้ฝนตกหนักมากแต่ว่าจากนั้นก็จะเคลื่อนเข้าสู่จีนครับที่ฝูโจวกับอู่ฮั่นแต่เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศสูงขวางเอาไว้พายุจึงเลี้ยวขวาไปทางหนานจิงแล้วก็สลายตัวพายุลูกนี้ไม่มีการพัดมาทางประเทศไทยและไม่ได้ส่งผลกระทบกับประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สบายใจได้ฮะแต่สิ่งที่อาจารย์ชาวลิตเตือนถัดมาก็คือเรื่องของฝนทิ้งช่วงกับเรื่องของความแห้งแล้งกับภัยแล้งนี่แหละครับที่อาจจะไปกระทบต่อการเพาะปลูกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้นะครับอาจารย์ชาวลิตบอกว่าจริงๆปรากฏการณ์เอลนิโญเริ่มทำให้ฝนน้อยแล้วแต่ไทยโชคดีที่มีอิทธิพลจากพายุไมศักมาช่วยดึงความชื้นให้เกิดฝนแต่หลังจากพายุสลายตัวไปมรสุมจะอ่อนกำลังลงทำให้ทั้งภาคกลางภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกมีฝนลดลงแล้วหลังจากวันที่15กรกฎาคมจะเข้าสู่ภาวะฝนน้อยหรือว่าฝนทิ้งช่วงอย่างชัดเจนแล้วฝนจะมากลับอีกครั้งหนึ่งมาเมื่อไหร่คือจะกลับมาอีกทีเนี่ยประมาณสิงหาคมร่องมรสุมจะเลื่อนกลับมาพาดผ่านภาคเหนือกับภาคอีสานทำให้เริ่มมีฝนตกอีกครั้งช่วงต้นเดือนสิงหาคมก็คือช่วงวันแม่เลยนะครับผลกระทบจากเอลนิโญในช่วงปลายปีเป็นยังไงเมื่อเข้าสู่ช่วงเดือนกันยายนตุลาคมกับพฤศจิกายนปรากฏการณ์เอลนิโญจะมีอิทธิพลและกำลังแรงขึ้นส่งผลให้มรสุมอ่อนตัวลงทำให้ปริมาณฝนลดน้อยลงกว่าปกติและพื้นที่ที่น่าห่วงสุดเรื่องภัยแล้งคือภาคอีสานตอนล่างนะครับเป็นพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องน้ำเป็นพิเศษเพราะแม้ฝนจะกลับมาตกในช่วงปลายปีแต่คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำและฝนจะยังคงน้อยอยู่นั่นเองคุณผู้ชมฮะทีนี้เองครับเรื่องของพายุอีกลูกหนึ่งที่เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนั่นก็คือบาวีเอาละไม่ได้เข้าไทยแต่ทีนี้ไปเกาะกวมผลพวงที่ตามมาเป็นอย่างไรบ้าง
สื่อต่างประเทศก็รายงานนะครับเกี่ยวกับพายุลูกนี้โดยตอนนี้เกาะกวมกับหมู่เกาะใกล้เคียงในมหาสมุทรแปซิฟิกกำลังเผชิญกับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นบาวีครับซึ่งถือเป็นพายุระดับ5ระดับสูงสุดที่มีความรุนแรงมากพายุลูกนี้เคลื่อนตัวพัดถล่มทั้งเกาะกวมรวมไปถึงไซปันแล้วก็เกาะโรตาอย่างหนักวันจันทร์นี้แล้วความรุนแรงอย่างที่บอกไปมีกระแสลมแรงจัดถึง290กิโลเมตรต่อชั่วโมงและอาจจะพัดแรงถึง346กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงที่ลมกระโชกได้ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐเตือนว่าเป็นลมที่สร้างความเสียหายได้ในระดับหายนะเลยนะครับสถานการณ์บนเกาะกวมมีรายงานว่าลมพัดแรงต่อเนื่องตลอดทั้งคืนทำให้มีฝนตกหนักแล้วก็เสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันผู้ว่าการรัฐกวมได้ประกาศให้ประชาชนเก็บตัวอยู่ในที่พักห้ามออกมาข้างนอกจนกว่าเจ้าหน้าที่จะประเมินความเสียหายแล้วก็ลดระดับภาวะฉุกเฉินลงทีนี้เองก็มีคลิปที่เผยแพร่มาจากภายในอาคารสนามบินกวมทำให้เราเห็นพายุที่พัดถล่มต้นไม้กับอาคารด้านนอกอย่างรุนแรงซึ่งทางรอยเตอร์ก็ตรวจสอบแล้วว่าเป็นคลิปเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นวันที่6กรกฎาคมนี้ครับเกาะกวมเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของสหรัฐในแปซิฟิกมีทั้งฐานทัพอากาศรวมไปถึงฐานทัพเรือขนาดใหญ่ตั้งอยู่ด้วยซึ่งขณะนี้ก็ได้รับผลกระทบจากพายุโดยตรงแล้วก็มีคำเตือนสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่หรือมีญาติพี่น้องแถบนั้นห้ามออกนอกอาคารนอกจากทางการประกาศให้หลบในที่พักต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเตรียมพร้อมรับมือไฟฟ้าดับพายุรุนแรงมากทำให้เสาไฟฟ้ากับระบบสาธารณูปโภคเสียหายควรเตรียมไฟฉายยาอาหารน้ำดื่มให้พร้อมแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารประกาศจากทางการอย่างใกล้ชิดและอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกจนกว่าจะได้รับคำสั่งยืนยันว่าปลอดภัยชาวเรือเองก็ต้องระวังเพราะกระทบต่อทะเลอย่างรุนแรงทั้งคลื่นสูงลมพัดแรงเรือทุกลำควรหาที่จอดที่ปลอดภัยแล้วก็ยึดโยงให้แน่นหนาด้วยนะครับนี่แหละครับสภาพอากาศสุดขั้วของแต่ละพื้นที่ก็จะเจอปัญหาที่แตกต่างกันไปแต่เอาละสำหรับประเทศไทยในระยะเวลาอันใกล้นี้ปัญหาฝนทิ้งช่วงที่จะกระทบกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแล้วบางคนก็มีการปลูกข้าวไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยและประกอบกับแม้มีพายุไมศักมีผลทางอ้อมมาจังหวัดของท่านไม่ได้มีฝนตกลงมาอีกเนี่ยก็จะเริ่มเห็นผลอย่างชัดเจนโดยเฉพาะการเพาะปลูกด้านการเกษตรนะครับว่าแต่ว่าตอนนี้แต่ละท่านอยู่จังหวัดไหนฟ้าฝนเป็นยังไงบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์รายการข่าวไวกับผมโมไนเย็นบุตรนะครับ